ไม่มีใครช่วยมึงได้แล้วอีแพงทองทุกอย่างกำลังจะจบแล้วอยู่ที่การตัดสินใจของโยมอันนี้คนเดียวพ่อเจ้ามีใจแล้วพ่อเจ้ามีใจให้ข้าแล้วใช่หรือไม่ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่พ่อเจ้าเลือกข้าผมขอโทษคุณนะแต่ผมรักคุณไม่ได้จริงๆขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณต้องทุกข์ทรมานมาเป็นพันปีต่อให้คุณทำพิธีนินกลาสำเร็จแต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากความรักที่แท้จริงขอชดใช้ทุกอย่างด้วยชีวิตของผม คุณจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไปพ่อเจ้าขอโทษคุณด้วยนะ ถ้ามันได้มากเกินไป รอผมอีกสักนิดนะ ฉันจะรอคุณไม่ว่าข้าจะพยายามอย่างไรก็ไม่มีทางได้เข้าไปอยู่ในหัวใจพ่อเจ้าเลยสักครั้งพ่อเจ้าเคยบอกว่าข้าไม่มีทางสละชีวิตตัวเองเพื่อพ่อเจ้าเหมือนอีแพงตอนนั้น
งทอง สิ่งหนึ่งที่ข้ามีไม่น้อยไปกว่าเจ้าเลย คือความรักที่ข้ามีต่อพ่อเจ้าแม่เท้า สุริยา แม่เท้า สุริยา ที่พ่อเจ้าเห็นแล้วนะ